เป็นรองเท้าที่เดินก็สบายครับวิ่งก็สบายคือไม่ใช่เป็นรองเท้าที่ช่วยเหลือมากจนรู้สึกชัดแต่ก็ไม่ได้เป็นรองเท้าที่ทื่อจนกินแรงไปหมดหรือไม่รู้สึกอะไรเลยความแน่นมากไปนิดในเฟรมหนึ่งถูกลบทิ้งด้วยแผ่นไนลอนเพลทนะฮะกลายเป็นว่ามันนุ่มแน่นหนึบนะครับมีความรู้สึกเหมือนยางอยู่ใต้เท้าไม่มีการที่ว่ายางไม่มีการที่ว่าเท้าเราจะลงไปจนถึงพื้นนะฮะมีความหนึบนุ่มวิ่งสบายคือรองเท้ารองรับเท้าได้ทั้งหมดทั้งฝ่าเท้ามีความมั่นคงค่อนข้างสูงทั้งที่ไม่ได้เป็นรองเท้า stability หรือรองเท้า support อะไรทั้งสิ้นนะครับคู่นี้จริงๆเป็นเดลี่ที่ใส่แผ่นไนลอนเดลี่ใส่แผ่นไนลอนเนี่ยก็จะช่วยให้เราเปลืองแรงน้อยลงโดยไม่สปอยที่ชอบพูดกันนะฮะมันจะสปอยขาน้อยกว่าเยอะนะครับมีความส่งแรงที่ดีคู่นี้ลงส้นแล้วจะไม่รู้สึกถึงความเด้งแปลกไหมคือด้วยความที่รองเท้ามันแน่นเราจะไม่ค่อยรู้สึกว่ามันยุบเด้งแต่มันกลายเป็นว่ามันส่งแรงมันผลักไปเลยฮะมันผลักไปถึงด้านหน้าเลยแล้วก็วิ่งเท้าจะควงไปข้างหน้าด้วยความราบรื่นรวดเร็วมากๆนะครับด้านหน้ามั่นคงไม่ได้ส่งจ๋านะฮะแต่สามารถส่งแรงได้ถีบส่งได้โดยรองเท้าไม่ยวบไม่ยุบถือว่าเป็นรองเท้าที่ดีเกินคาดข้อสังเกตคือคู่นี้ฟิตติ้งไม่ได้เหมือนกับพวกเฟรมนะครับรองเท้าจะหน้าเรียวนิดคนที่หน้าเท้ากว้าง 2E อะไรก็ระวังกันนิดนึงอาจจะต้องเพิ่มไซส์ซะด้วยซ้ำถ้าถามผมนะเพราะว่าผมใส่เท้าผม 10.3 เนี่ยใส่รองเท้าเบอร์ 45เป็นปกติเนี่ยข้างค่อนข้างกระชับนะฮะออกอารมณ์ racing fit นิดนะครับผ้าไม่ได้ขยายเท่าพวกเฟรม 2.5 อะไรแบบนั้นนะฮะผ้ามีความตึงพอสมควรแต่ถ้าโดยรวมแล้วถ้าท่านเป็นคนเท้าไม่ถึง 2E เท้า E ก็ใส่ตรงไซส์ที่ EU อย่างที่เน้นเสมอนะครับรองเท้าจีนกรุณาดู EU เท่านั้นอย่าดูแบบอื่นยกเว้นว่าจะเป็นรองเท้าที่โอเวอร์ไซส์จริงๆเช่น 2,000 km บางท่านใช้ EU แล้วยังใหญ่อันนั้นผมต้องขออภัยไว้ด้วยนะฮะแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วสามารถใช้เป็นเกณฑ์ได้ดีที่สุดนะครับเพราะว่า US CM เนี่ยแม้กระทั่งยี่ห้อเดียวกันก็ไม่ตรงกันนะครับอย่างไม่ต้องยกตัวอย่างอะไรยกตัวอย่างสเต็ปก็พอนะฮะสเต็ปก็2รุ่นนะครับในไซส์เดียวกันคือ45เนี่ยคู่หนึ่ง 9.5 US Reactive Coil Pro 9นะฮะ 9.5 US เฉยเลยนะครับทั้งจริงๆมันคือ11ในขณะที่ 160X 3.0 เป็นไซส์ 10.5 US นะฮะ CM ก็ไม่เท่ากันเช่นกันเพราะฉะนั้นท่านดู EU นะครับแอกับรองเท้าไนลอนนะฮะแผ่นไนลอนโฟมจริงๆเป็นโฟมท็อปนะครับโฟม CQT ก็คือโฟมท็อปแบบเดียวกับเฟรมแต่ตัวนี้เป็นตัวที่ออกมาตอนแรกอาจจะแน่นกว่าเล็กน้อยนะฮะแต่ผมว่าความแน่นพอๆกับFurious นะครับใกล้เคียงกับ Furious เลยทีเดียวถือว่าวิ่งดีนะมีความมั่นคงวิ่งสนุกถ้าเป็นคนที่ไม่ชอบรองเท้าที่โกงมากแต่ก็ไม่ชอบรองเท้ายวบกระทืบได้หน่อยซื้อคู่นี้ไปถูกใจแน่นอนครับโอเคครับเพิ่มอาการนิดนึงนะฮะเมื่อกี้ลืมบอกเจ้า361 ET 1.5 คู่นี้สามารถเร่งได้ค่อนข้างทันใจนะฮะไม่ใช่รองเท้ายวบนะครับเป็นรองเท้านุ่มแน่นหนึบอย่างที่บอกตอนแรกคือไม่มีอาการยวบไม่มีอาการรอนะฮะสามารถเร่งส่งได้ค่อนข้างทันใจลืมบอกไปอย่างหนึ่งครั้งสุดท้ายละคู่นี้
อารมณ์ไม่ใช่ Racing Fat จ๋านะครับถ้าจะถามว่าเหมือนพวก Adios 8 เหมือน Takumi Sen ไหมไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะไม่ได้คล่องจนถึงขนาดนั้นแต่ได้ความใกล้เคียงมีความหนามากกว่านะความหนาเนี่ยเท่าที่ผมดูด้วยตาน่าจะประมาณ34 ถึง 36 มิลนะครับในด้านท้ายก็สบายลงเท้าแล้วลองสังเกตดูนะลงเท้าแล้วจะเหมือนบังคับให้ลงได้เต็มเท้านะครับผมซึ่งเป็นคนลงส้นกลายเป็นลงเต็มได้สบายดรอปเขาน่าจะกำลังพอดีโอเคครับ